นานมาแล้วณหมู่บ้านริมแม่น้ำใหญ่แห่งหนึ่งชาวบ้านต่างยึดอาชีพด้วยการออกพายเรือหาปลาในยามค่ำคืนบางก็ใช้วิธีลอยอวนดักตะข่ายบางก็ใช้วิธีพายเรือไปตามคลองเล็กคลองน้อยเพื่อใช้ฉมวกแทงปลาที่กำลังว่ายน้ำหากินอยู่ตามกอหญ้าริมน้ำพอตอนเช้าต่างก็พากันนำปลาที่หาได้ไปขายที่ตลาดซึ่งอยู่ไม่ไกลวัดมากนักตรงข้างวัดแห่งนั้นมีดงไม้ใหญ่ดงหนึ่งที่มีต้นไม้ขึ้นอยู่อย่างแน่นขนาดริมดงไม้นั้นมีปลาชุกชุมแต่ทว่าไม่มีใครกล้าไปหาปลาแถวนั้นเพราะทุกครั้งที่พายเรือผ่านดงไม้ใหญ่มักจะรู้สึกหนาวเย็นจนเกิดอาการขนลุกสู้ไปตามๆกันอีกทั้งดงไม้แห่งนั้นยังอยู่ใกล้กับวัดซึ่งเป็นเขตอภัยทานชาวบ้านจึงไม่มีใครไปหาปลาแถบนั้นเลยสักคนนอกจากพายเรือผ่านไปมาเพื่อไปขายปลาและจับจ่ายซื้อของในตลาดริมน้ำติดกับอีกฝั่งของวัดนายชินเป็นหนุ่มใหญ่ที่แต่งงานอยู่กินกับเมียซึ่งเป็นคนหมู่บ้านเดียวกันมาหลายปีแล้วทั้งสองมีลูกด้วยกันมากถึง6 คนเขาเองก็ยึดอาชีพหาปลาไปขายที่ตลาดเหมือนผู้ชายหลายๆคนในหมู่บ้านนอกจากนี้เขายังมีที่นาผืนเล็กๆที่เป็นมรดกตกทอดมาจากทางฝั่งเมียเอาไว้ทำนาปลูกข้าวเพื่อเลี้ยงลูกๆทั้ง6 คนของเขาแม้เขาจะขยันหาปลาและทำนาแบบนั้นแต่เงินทองก็แทบไม่พอใช้เพราะต้องเลี้ยงดูลูกเมียนั่นเองวันหนึ่งหลังจากหาปลาได้แล้วเขาก็นำปลาไปขายที่ตลาดและตั้งใจว่าจะซื้อเกลือกับอาหารแห้งต่างๆเอามาไว้ให้เมียของเขาปรุงอาหารทว่าเขากลับลืมซื้อเกลือและของสดที่เมียของเขาจะนำมาทำกับข้าวเพื่อไปทำบุญที่วัดในวันพระที่จะมาถึงในวันรุ่งขึ้นนายชินจึงลงเรือและพายออกจากบ้านเพื่อไปตลาดอีกครั้งเขาพายเรือเร็วๆผ่านดงไม้ใหญ่ใกล้วัดแห่งนั้นแล้วหูก็แว่วได้ยินเสียงดนตรีบรรเลงมากับสายลมอย่างแผ่วเบาเขาพยายามเงี่ยหูฟังแต่ก็ได้ยินไม่ถนัดจึงพายเรือต่อไปเขาพายเรือผ่านวัดแล้วก็มาถึงตลาดจากนั้นก็รีบขึ้นจากเรือแล้วไปซื้อของที่เมียของเขาสั่งมาพอซื้อของได้ครบทุกอย่างแล้วเขาก็เตรียมจะนำข้าวของทุกอย่างมาไว้ในเรือแต่ยังไม่ทันจะได้เอาของลงเรือสายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นหญิงชราคนหนึ่งกับเด็กหญิงอีกคนที่บ่าของหญิงชรานั้นมีหาบที่มีข้าวของอยู่เต็มทั้ง2 กระจาดและดูเหมือนของในหาบนั้นจะหนักมากเพราะเต็มไปด้วยข้าวของหลายอย่างทั้งของแห้งของสดแม้เด็กหญิงอีกคนที่เดินอยู่ข้างๆจะช่วยถือของไว้บ้างแล้วแต่ก็ดูเหมือนจะไม่ได้ช่วยบรรเทาความหนักของยายได้มากนักนายชินเห็นเข้าก็นึกเห็นใจจึงเอ่ยปากถามยายนั่นยายจะหาบของไปไหนหรือยายกับเด็กน้อยหันมามองเขาแล้วก็ยิ้มให้ก่อนจะตอบคำถามจะหาบของกลับบ้านแล้วนะพ่อหนุ่มพรุ่งนี้วันพระยายเลยออกมาซื้อของไปเตรียมอาหารถวายพระท่าทางจะหนักนะยายมาให้ฉันช่วยหาบไปส่งเธอข้าวของยายมากขนาดนี้ยายหาบคนเดียวมันจะหนักเกินไปนะคนที่บ้านยายเยอะนะเลยต้องซื้อของหลายอย่างว่าแต่พ่อหนุ่มเธอที่บ้านมีคนน้อยหรือไงถึงได้ซื้อของนิดเดียวยายอย่างนั้นเมื่อหันไปเห็นของในมือของนายชินไม่น้อยหรอกยายลูกฉันตั้ง6 คนที่ซื้อของน้อยก็เพราะต้องกินอยู่อย่างประหยัดไม่งั้นคงไม่พอกินว่าแต่ยายเธอจะหาบคนเดียวได้ยังไงให้ฉันไปส่งยายเถอะนะชายหนุ่มอีกครั้งแต่ยายก็ยังปฏิเสธไม่เป็นไรดอกยายเกรงใจแม้ยายจะปฏิเสธแต่นายชินยังไม่ยอมล้มเลิกความตั้งใจที่จะช่วยอย่าเกรงใจเลยยายฉันเห็นยายแล้วก็นึกถึงแม่ตัวเองถ้าฉันเห็นแม่ต้องมาหาของหนักๆแบบนี้ฉันก็คงไม่ยอมอยู่เฉยดอกให้ฉันช่วยเถอะนะมาหนูเอาของที่หนูถือวางใส่หาบด้วยเลย
นอกจากพูดกับยายแล้ว นายชินยังหันไปบอกเด็กหญิงให้เอาของที่ถือไว้มาใส่ไว้ในหาบ เด็กน้อยหันไปมองหน้ายายพอยายพยักหน้าก็เลยนำของมาใส่หาบตามที่นายชินเอ่ยปากจากนั้นชายหนุ่มก็บอกให้ยายเดินออกนำหน้าเขายายเดินนำหน้าไปเลยจะให้ฉันไปส่งที่ไหนก็บอกเลยนะ ไปทางนี้พ่อหนุ่ม ยายชี้มือไปทางวัดจากนั้นก็จูงมือเด็กหญิงออกเดินนำหน้านายชินนายชินยกหาบขึ้นบ่าแล้วก็พบว่ามันมีน้ำหนักมากจริงๆอย่างที่เขาคาดการณ์เขาจึงคิดว่าตนเองคิดถูกแล้วที่เอ่ยปากขอช่วยเหลือยายไม่เช่นนั้นยายคงจะหาบของพวกนี้ไปได้ไม่ไกลอย่างแน่นอนเขาเดินตามหลังสองยายหลานจากตลาดผ่านมาทางวัดลัดล้อไปตามถนนริมน้ำหน้าวัดมาจนกระทั่งสุดเขตวัดซึ่งถัดไปก็จะเป็นดงไม้ใหญ่ที่ใครๆต่างหวาดเกรงส่งตรงนี้แหละพ่อหนุ่มเดี๋ยวลูกๆหลานๆยายเขาจะมารับยายเอง ตรงนี้แน่เหรอยายฉันไม่เห็นมีบ้านเลยนะมีแต่ต้นไม้ทั้งนั้นนายชินยังสงสัยที่จู่ๆยายก็มาหยุดยืนอยู่ตรงเขตติดต่อระหว่างวัดกับดงไม้ใหญ่ตรงนี้แหละเดี๋ยวหลานยายก็ออกมารับเองขอบใจนะพ่อหนุ่มเมื่อยายยืนยันอย่างนั้นนายชินก็ไม่ได้เซ้าซีถามยายต่ออีกทั้งตะวันก็เริ่มคล้อยต่ำมากแล้วเขาไม่อยากพายเรือผ่านดงไม้แห่งนี้ในเวลาพลบค่ำจึงวางหาบลงแล้วจะเดินกลับไปที่ตลาดแต่ยังไม่ทันได้ออกเดินยายก็เรียกเอาไว้เสียก่อนเดี๋ยวพ่อหนุ่มยายมีอะไรจะให้เองยายว่าอย่างนั้นแล้วก็ล้วงไปหยิบของบางอย่างมาจากในหาบจากนั้นก็ยื่นให้กับนายชินนี่มันขิงนี่ยายให้ฉันมาทำไมหรือนายชินงงไม่น้อยที่ยายยื่นขิงให้เขาหนึ่งแง่งเพื่อจะเอาไปให้เมียทำกับข้าวหรือจะเอาไปต้มน้ำกินแก้หวัดได้ดีนักเก็บเอาไว้ให้ดีล่ะห่อใส่ชัยพกไปเลยก็ดีนะอย่าหยิบเอามันออกมาดูตอนพายเรือนะเดี๋ยวจะพลัดหลุดมือตกน้ำตกท่าไปเสียก่อนขอบใจนะจ๊ะยายเมื่อยายกำชับมาแบบนั้นนายชินก็ยกมือไหว้ยายแล้วเก็บขิงห่อใส่ผ้าขาวม้าชายพกอย่างแน่นหนาจากนั้นก็หันหลังเดินกลับไปที่ตลาดโดยไม่ได้หันกลับมาดูว่าลูกหลานของยายมารับแล้วหรือยังแล้วนายชินก็พายเรือกลับบ้านอย่างเร่งรีบแข่งกับแสงพระอาทิตย์ยามเย็นที่กำลังจะลาลับหลังยอดไม้เมื่อกลับมาถึงบ้านเขาก็เล่าเรื่องนี้ให้เมียฟังจากนั้นก็แกะผ้าชายพกหมายจะหยิบขิงออกมาให้เมียดูปรากฏว่าแง่งขิงนั้นได้กลายเป็นทองคำแท่งบริสุทธิ์ส่องแสงวาววับนั่นมันทองนี่พี่เมียของนายชินตกใจมากจากตอนแรกที่คิดว่าสามีได้ขิงกลับมาแต่กลายเป็นว่าขิงแง่งนั้นกลายเป็นทองคำไปเสียแล้วนี่มันเหลือเชื่อมากเลยนะพี่จู่ๆขิงจะกลายเป็นทองคำได้ยังไงแล้วยายกับหลานสาว2 คนนั้นเป็นใครกันแน่ทำไมถึงให้ทองคำพี่มาแบบนี้เมียของเขายังประหลาดใจไม่หายและพูดถึงเรื่องนี้ไม่หยุดปากนายชินได้ฟังก็เริ่มมานึกตามที่เมียพูดจะว่าไปแล้วยายหลานคู่นั้นก็แต่งกายไม่เหมือนกับชาวบ้านทั่วไปนักเพราะทั้งสองใส่เสื้อแขนกระบอกกับนุ่งผ้าสีน้ำเงินเรียบๆซึ่งเดี๋ยวนี้แทบไม่มีใครใส่กันแล้วแถมใบหูยังทัดใบไม้เอาไว้เสียด้วยพอประกอบทุกอย่างเข้าด้วยกันแล้วเขาก็นึกถึงเรื่องเล่าของเมืองลับแลขึ้นมาที่ทั้งเมืองจะมีแต่ผู้หญิงเวลาออกจากเมืองก็จะทัดใบไม้เอาไว้ที่หูและผู้คนในนั้นก็จะรักษาศีลรักษาสัตว์ไม่มีใครพูดโกหกมิน่าล่ะพอถามถึงว่าบ้านยายอยู่ที่ไหนใครจะมารับยายถึงได้พูดอ้อมไปอ้อมมาไม่ได้โกหกหรือบอกชี้ชัดว่าบ้านอยู่ตรงไหนเพราะไม่อยากผิดศีลนี่เองนายชินนึกถึงท่าทางและคำพูดของยายและเขาก็เดาว่าในดงไม้ใหญ่ติดวัดนั้นคงจะเป็นทางเข้าออกเมืองลับแลอย่างไม่ต้องสงสัยเพราะดงไม้แห่งนั้นมีอยู่มานาน
มีมาก่อนจะสร้างวัดเสียอีกแต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปตัดต้นไม้หรือเข้าไปทำอะไรในดงไม้แห่งนั้นเลยสองผัวเมียยกมือขึ้นท่วมหัวส่งจิตไปขอบคุณสองยายหลานที่ใจดีมอบทองคำมาให้จากนั้นนายชินก็นำทองไปขายเพื่อเก็บเงินเอาไว้เป็นทุนสำหรับการเลี้ยงชีพในภายภาคหน้าเพื่อนสนิทของนายชินพอเห็นว่าเขามีเงินซื้ออาหารแห้งมาเก็บไว้มากมายอีกทั้งยังมีเสื้อผ้าใหม่มาให้ลูกเมียใส่แทนเสื้อผ้าเก่าโกโรโกโสก็มาเรียบเคียงเอ่ยถามทุกวันนายชินไม่รู้จะโกหกอย่างไรก็เลยจำใจต้องเล่าเรื่องที่เขาเจอให้เพื่อนฟังจนได้และยังบอกว่าเขาไม่แน่ใจว่าจะได้เจอยายหลานคู่นั้นอีกหรือเปล่าเพราะทั้งหมดนั้นคือเรื่องบังเอิญที่เขาไปกะเกณฑ์อะไรไม่ได้เลยเพื่อนของนายชินพอได้ฟังก็ตาโตนึกอยากได้โชคแบบนี้บ้างพอกลับมาถึงบ้านก็เฝ้ารอให้ถึงวันโกนต่อไปหมายจะไปดักรอที่ตลาดเผื่อว่าจะเจอยายหลานมาซื้อของอีกซึ่งเขาก็ได้เจอจริงๆแต่คราวนี้เป็นยายมากับหญิงสาวที่หน้าตาสะสวยทั้งสองหาบของเต็มกระจาดท่าทางจะหนักเหมือนที่นายชินเล่าเขาจึงได้เข้าไปเสนอตัวให้ความช่วยเหลือยายยอมให้เขาช่วยเหลือและออกเดินนำหน้าเหมือนเคยโดยมีหลานสาวที่หาบของเดินตามและชายหนุ่มอยู่หลังสุดเดินไปเขาก็เอ่ยเกี้ยวภารสีหลานสาวของยายไปตลอดทางน้องสาวคนสวยออกมาซื้อของก่อนวันพระอย่างนี้ทุกครั้งหรือเปล่าจ๊ะพี่จะได้มาดักคอยช่วยหาไปส่งหญิงสาวไม่ตอบได้แต่มองหน้ายายแล้วเดินไปเงียบๆจนกระทั่งถึงชายวัดติดกับดงไม้ใหญ่ยายก็เอ่ยปากให้เขาวางหาบลงตรงนี้วางไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวลูกหลานยายจะมาช่วยหาบกลับเข้าบ้านเองชายหนุ่มยิ้มดีใจที่ยายทำทุกอย่างเหมือนที่นายชินเล่าให้ฟังจากนั้นเขาจึงเอ่ยปากทวงถามถึงของตอบแทนจากยายฉันหาบของมาหนักจนปวดบ่าไปหมดยายมีอะไรจะให้เป็นสินน้ำใจฉันบ้างไหมจ๊ะชายหนุ่มเอ่ยเสียงอ่อนเสียงหวานเอ้ารับนี่ไปสิถือเป็นค่าตอบแทนที่ช่วยยายกับหลานสาวนะยายยื่นห่อผ้าห่อใหญ่มาให้เขาชายหนุ่มรีบรับมาด้วยความดีใจและก่อนที่จะเดินจากไปเขายังไม่วายเอ่ยเกี้ยวหลานสาวคนสวยของยายพี่ไปก่อนนะจ๊ะน้องสาวคนสวยเอาไว้ก่อนวันพระหน้าพี่จะมาช่วยใหม่จากนั้นชายหนุ่มก็เดินผิวปากกลับไปที่ท่าเรือที่ตลาดแล้วพายเรือกลับบ้านระหว่างนั้นเองเขาก็หยุดพายเรือวางไม้พายไว้ในเรือแล้วแกะห่อผ้าออกดูปรากฏว่าห่อผ้านั้นเป็นงูตัวใหญ่พุ่งเข้าใส่ชายหนุ่มจนทำให้เขาตกใจร้องตะโกนลั่นออกมาเฮ้ยงูจากนั้นเขาก็พลัดตกเรือไปทันทีพอลอยตัวได้ก็หันไปเห็นดงไม้ใหญ่เข้าพอดีและเขาก็เห็นเงาร่างสูงใหญ่น่าเกลียดน่ากลัวโผล่ออกมาจากป่านั้นผีหลอกช่วยด้วยชายหนุ่มร้องตะโกนดังลั่นรีบว่ายน้ำข้ามฝั่งหนีไปทันทีไม่สนใจเรือที่ลอยเท้งเต้งอยู่ริมแม่น้ำเลยสักนิดคิดแต่จะไปให้พ้นเสียจากตรงนั้นโดยเร็วที่สุดเมื่อว่ายน้ำขึ้นฝั่งได้ก็เอาแต่ตัวสั่นปากพูดพร่ำว่าผีหลอกผีหลอกและจับไข้ไปหลายวันผมเผ้าก็ร่วงหมดหัวเรื่องราวที่เพื่อนโดนผีหลอกก็มาเข้าหูในชินจนได้ทำให้เขาแปลกใจมากที่เพื่อนเจอเรื่องคนละแบบกับเขาในขณะที่เขาได้ทองคำจากยายแต่เพื่อนกลับได้งูและโดนผีหลอกอีกเพื่อนของพี่คงไปทำไม่ดีกับยายนะสิถึงได้เจอแบบนั้นเมียของนายชินสรุปอย่างนั้นซึ่งนายชินก็คิดตามเพราะเพื่อนของเขาก็มีนิสัยเสียอยู่หลายอย่างเช่นเห็นแก่ตัวและเห็นแก่ได้ซ้ำยังเจ้าชู้ไก่แจ้และที่เกิดเรื่องร้ายขึ้นก็คงเพราะไม่ได้อยากจะช่วยยายจากใจจริงแต่หวังจะได้เงินทองอย่างเขาเสียมากกว่าเลยโดนยายสั่งสอนไปแบบนั้นนับจากนั้น
เรื่องของยายกับเมืองลับแลที่ดงไม้ติดกับวัดก็ร่ำลือกันต่อมาอีกหลายปี แต่ไม่มีใครได้เจอยายคนนั้นอีกเลย แม้แต่นายชินเองก็ตาม แต่เขาก็ไม่ได้เดือดร้อนใจ เพราะเงินจากทองคำที่ยายให้มานั้นก็ทำให้สามารถเอามาทำทุนค้าขายเลี้ยงชีพได้อย่างสุขสบาย ชายหนุ่มเลิกอาชีพหาปลาและพาลูกเมียไปทำบุญทุกวันพระ โดยไม่ลืมที่จะอุทิศบุญให้กับยายและทุกคนในเมืองลับแลที่ดงไม้ข้างวัดด้วย